ชายผู้กินเครื่องบินทั้งลำเขาชื่อมิเชลโรติโตตอนเด็กเขามีอาการสุดแปลกชอบกินของที่ไม่ใช่อาหารทั้งแก้วโลหะของแข็งต่างๆแต่ยิ่งโตเขากับยิ่งกินแปลกขึ้นกินจักรยานเครื่องบินตัดกินทีละนิดจนหมดภายใน2 ปีแต่เขากลับไม่เป็นอะไรเลยก่อนไปฟังว่าเพราะอะไรฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะที่ไม่เป็นอะไรนั่นก็เพราะเขามีกระเพาะที่หนากว่าคนทั่วไปและมีกรดที่ย่อยเหล็กได้ดีกว่าคนทั่วไปแต่เพราะแบบนั้นเขาเลยถูกบันทึกว่าเป็นคนที่กินของแปลกที่สุดในโลกแล้วเพื่อนๆล่ะเคยกินอะไรแปลกๆกันไหมคอมเมนต์กันมาหน่อย